อุ๊ยเป็นสัญญาณอันตรายที่เราควรหยุดออกกำลังกายทันทีเหรอคะมีอะไรบ้างล่ะคะเนี่ยสวัสดีค่ะพี่ปราจากช่างให้ที่ฟิตสุขภาพเสียงพี่ปรานะคะวันนี้พี่ปราจะมานำเสนอในเรื่องของ8สัญญาณอันตรายค่ะที่เราควรหยุดออกกำลังกายทันทีชื่นชมคำตอบในคลิปนี้ได้เลยนะคะ8สัญญาณเตือนควรหยุดออกกำลังกายทันทีคนเรานะคะเมื่อเราออกกำลังกายเราก็หวังใช่ไหมคะที่จะให้เรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงขึ้นดังนั้นการออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีแต่ประโยชน์ไม่ใช่โทษแต่ถ้าระหว่างที่เราออกกำลังกายเนี่ยมีอาการที่เขาเตือนค่ะว่าร่างกายเราควรหยุดออกกำลังกายทันทีเราก็จะต้องทราบนะคะคราวนี้มาดูกับพี่ปลาเลยค่ะสัญญาณหรืออาการเตือนว่าเราควรหยุดออกกำลังกายทันทีมีอะไรบ้าง 1. หายใจไม่ทั่วท้องหายใจขัดเป็นช่วงๆ 2. เหนื่อยมากผิดปกติรับรู้ได้ว่ากำลังฝืนขีดจำกัดของร่างกายมากเกินไป 3. ใจเต้นรัวผิดปกติค่ะรู้สึกถึงใจที่เต้นแรงและเร็วมากกว่าการออกกำลังกายครั้งไหนๆที่ผ่านมา 4. คลื่นไส้ 5. เวียนศีรษะหรือตาเริ่มพร่าลายค่ะ 6. เหงื่อออกมากเกินกว่าปกติมือหรือเท้าก็เริ่มเย็นเฉียบเลยค่ะ 7. หน้ามืด 8. เริ่มรู้สึกว่ากำลังจะไม่ได้สติหากมีอาการดังกล่าวเพียง1อาการควรหยุดออกกำลังกายนะคะแล้วก็นั่งพักจนกว่าจะหายเหนื่อยหรือจนกว่าร่างกายจะเป็นปกติค่ะสาเหตุที่ทำให้ออกกำลังกายไม่ได้หลายคนอยากออกกำลังกายค่ะแต่ออกกำลังกายแล้วเป็นไงคะรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ไหวเลยอาจจะมีสาเหตุมาจาก 1. พักผ่อนน้อยเกินไป 2. ทั้งวันทานอาหารน้อยเกินไป 3. หักโหมต่อการออกกำลังกายมากเกินไปค่ะ 4. กำลังอยู่ในสภาวะเจ็บป่วยไม่สบายร่างกายไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง100%หรือเพิ่งหายมานะคะร่างกายก็ยังฟื้นฟูไม่เต็มที่ 5. อากาศนะคะอาจจะร้อนอบอ้าวมากเกินไปอาจทำให้เป็นลมหมดสติได้ในกรณีที่ผู้ออกกำลังกายอาจจะมีร่างกายที่ยังไม่แข็งแรงมากพอนะคะ 6. เพิ่งทานอาหารเสร็จใหม่ๆค่ะเลือดในระบบไหลเวียนอาจจะถูกแบ่งไปใช้ในการย่อยอาหารเพราะฉะนั้นเลือดที่จะไหลเวียนไปหล่อเลี้ยงส่วนของกล้ามเนื้อที่ใช้ในอาการออกกำลังกายก็จะน้อยลงอาจเกิดอาการบาดเจ็บเป็นตะคริวหรือมีอาการจุกในท้องได้ง่าย 7. ขาดน้ำทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายควรแน่ใจว่าตัวเองนะคะได้รับน้ำสะอาดมากเพียงพอจนไม่อยู่ในภาวะขาดน้ำหลังออกกำลังกายเพราะอาจจะเหนื่อยมากจนช็อกสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะอย่างเช่น 1. ผู้ป่วยเบาหวานไม่ควรออกกำลังกายใกล้ช่วงเวลาจะนอนนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำแล้วก็หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในบริเวณที่กล้ามเนื้อที่ฉีดอินซูลินนะคะในระยะเวลา1ชั่วโมงเพราะอาจทำให้อินซูลินเนี่ยมันดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะคะที่สูบฉีดขณะออกกำลังกายในบริเวณนั้นเนี่ยมันเร็วเกินไปจนอาจเกิดอาการช็อกอ่อนเพลียมึนงงหรือหมดสติ 2. ผู้ป่วยโรคหัวใจค่ะควรค่อยๆเพิ่มระยะเวลาในการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องทีละน้อย5แล้วก็เพิ่มเป็น10เพิ่มเป็น15นาทีและหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่ใช้แรงมากเกินไปหรือที่ต้องมีการแข่งขันค่ะเช่นกีฬาอย่างฟุตบอลยกน้ำหนักเพื่อไม่ให้ร่างกายและหัวใจทำงานหนักโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ 3. ผู้ป่วยหอบหืดสามารถออกกำลังกายเบาๆค่ะและต่อเนื่องได้แต่ควรพกยาพ่นเอาไว้ข้างตัวด้วย
หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายติดต่อกันเกิน 15-30 นาที และอย่าลืมนะคะวอร์มอัพแล้วก็คูลดาวน์ก่อน และหลังการออกกำลังกายทุกครั้งหากเหนื่อยมากก็ต้องหยุดพักทันทีนะคะ ก่อนออกกำลังกายเราจะต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าร่างกายเราพร้อมต่อการออกกำลังกายจริงๆพี่ปลาบอกอย่าฝืนนะคะ การฝืนออกกำลังกายมากเกินกำลังของตัวเองมิฉะนั้นแทนที่เราจะได้ร่างกายที่แข็งแรงมาเป็นของขวัญเราอาจจะต้องกลับไปนอนที่โรงพยาบาลแทนนะคะเชื่อพี่ปลานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ปลาก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณมากค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกดกระดิ่งช่องให้ที่ฟีดสุขภาพดีพี่ปลากดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆแล้วก็เตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีสุขภาพดีพี่ปลาค่ะจะช่องให้ที่ฟีดสุขภาพดีพี่ปลานะคะบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีสุขภาพดีพี่ปลาค่ะบ๊ายบาย